สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight ทีครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก็ไปทีแมนครับมีเทคนิคในการแก้ปัญหาลายเด้งใน iPhone มาฝากครับใครที่เจอปัญหาการใช้งานแอปพลิเคชันไลน์ใน iPhone แล้วชอบเด้งนะครับเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ตัวเองง่ายๆครับเดี๋ยวเราไปดูดีว่าขั้นตอนตรงนี้แก้ไขยังไงไปดูกันเลยครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการแก้ปัญหาไลน์ชอบเด้งนะครับก็คือวิธีการง่ายๆก็คือเข้ามาที่การตั้งค่าครับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับแล้วกดเข้าไปที่หัวข้อ General โดยทั่วไปนะครับจากนั้นให้เข้าไปที่พื้นที่ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับวิธีการของเราเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับการคล้ายๆลบแอปพลิเคชันออกแต่ไม่ลบนะก็คือเป็นการเอาออกก่อนแล้วก็รีโหลดเข้ามาใหม่นะครับก็คือเข้ามาที่หัวข้อ LINE นะครับจากนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ LINE นะครับเราติดตั้งอยู่นะครับวิธีการของเราก็คือมันจะเขียนเป็นภาษาไทยคือการเอาแอปที่ไม่ใช้ออกนะครับก็คือกดเข้าไปครับเขาก็บอกว่าจะเป็นการเอาแอป LINE ที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับลบไปนะครับเอกสารข้อมูลเนี่ยยังเก็บไว้อยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับก็กดเอาออกก่อนครับพอเราในส่วนของการเอาเฉพาะแอปออกนะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้แอปเนี่ยหายไปแล้วนะครับแต่เอกสารข้อมูลยังอยู่ไหม 1.9 กิกนะครับวิธีการของเรานะครับก็ให้กดติดตั้งแอปอีกครั้งนะครับก็คือ reinstall นะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยคือยังไม่เจอหน้านี้นะครับให้กดออกไปก่อนแล้วกดเข้ามาใหม่แบบนี้นะครับก็คือกดออกปุ๊บนะครับแล้วกดเข้ามาที่การตั้งค่ากดมาที่ในส่วนของทั่วไปนะครับกดไปที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็กลับมาที่ในส่วนของข้อ LINE ครับจากนั้นก็กดติดตั้งแอปอีกครั้งนึงครับครับเมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับก็จะมีขนาดแอปขึ้นมานะครับแล้วการใช้งานลองไปกลับไปใช้งานดูครับจะเห็นว่าแอปเนี่ยเสถียรมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับตรงนี้นะครับข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องมานั่งล็อกอินยูเซอร์ใหม่นะครับข้อมูลยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยเป็นการเหมือนล้างแอปพลิเคชันในส่วนของ LINE ออกนะครับแล้วก็ติดตั้งใหม่เพียงแต่ว่าข้อมูลหรือการใช้งานนั้นยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับครับอันนี้ก็คือขั้นตอนในการแก้ปัญหาไลน์เด้งใน iPhone นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานไลน์อยู่ใน iPhone นะครับถ้าใครเจอปัญหานี้ครับลองนำไปใช้งานกันดูครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับหากอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ทีครับ